วิธีการเพิ่มปุ่มรับเงินบริจาคของ PayPal บนเว็บของ WordPress กันครับทำไมเราต้องใช้ปุ่ม PayPal Donate Button ทำปุ่มรับบริจาคบน WordPress การใช้ปุ่มของ PayPal Donate Button ในการทำการรับบริจาคบน WordPress เป็นวิธีที่ง่ายโดยใช้ปลั๊กอินที่ชื่อว่า PayPal Donation ในการรับเงินบริจาคผ่านระบบของทาง PayPal เนื่องจากมันง่ายสะดวกปลอดภัยและน่าเชื่อถือเพราะเป็นระบบที่ได้รับความนิยมและมีผู้ใช้งานหลายล้านคนทั่วโลกการลงทะเบียนสมัครบัญชี PayPal สำหรับคนไทยก่อนที่เราจะเริ่มกันอันดับแรกคือคุณต้องมีบัญชีของ PayPal ก่อนถ้าคุณยังไม่เคยสมัครบัญชีกับทาง PayPal มาก่อนคุณจะต้องรอให้ทาง PayPal เปิดรับสมัครบัญชีใหม่เพราะว่าตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี 2020 เป็นต้นมาทาง PayPal มีแผนการเปิดตัวบริการใหม่อีกครั้งสำหรับประเทศไทยภายในปีนี้โดยในปัจจุบันทาง PayPal ได้ระงับการลงทะเบียนสร้างบัญชีประเภท Personal Account หรือบัญชีบุคคลทั่วไปสำหรับประเทศไทยเป็นการชั่วคราวซึ่งรวมถึงธุรกิจที่ไม่ได้จดทะเบียนในประเทศไทยด้วยจะเปิดให้ลงทะเบียนเฉพาะบัญชีประเภท Business Account หรือบัญชีธุรกิจที่จดทะเบียนทางการค้าในประเทศไทยได้เท่านั้นแต่ผู้ที่มีบัญชีประเภท Personal Account กับทาง PayPal เดิมที่สมัครก่อนเดือนสิงหาคม 2020 จะยังสามารถใช้งานได้ตามปกติครับการติดตั้งปลั๊กอิน PayPal Donation Button บน WordPress การติดตั้งปลั๊กอิน PayPal Donation Button เริ่มแรกเลยให้คุณไปที่แถบเมนูด้านซ้ายเลือกหัวข้อปลั๊กอินจากนั้นเลือก Add Newเมื่อเข้ามาในหน้าของ Add Plugin แล้วให้คุณไปที่แถบค้นหาด้านขวาพิมพ์คำว่า PayPal Donation Button ระบบจะค้นหาตัวปลั๊กอินเราจะเห็นรายการปลั๊กอินที่ค้นหาด้านล่างจากนั้นให้คุณกดปุ่ม Install Now เพื่อทำการติดตั้งโปรแกรมหลังจากที่ระบบติดตั้งโปรแกรมแล้วปุ่ม Install Now จะเปลี่ยนเป็นคำว่า Activate ให้คุณกดปุ่ม Activate เพื่อทำการเปิดใช้งานโปรแกรมการตั้งค่าปลั๊กอิน PayPal Donation Button ให้คุณไปที่แถบเมนูด้านซ้ายของหน้าจอเลือกหัวข้อ PayPal Donation จากนั้นเลือก Settingเมื่อเข้าสู่หน้า PayPal Donation Setting แล้วจะมี How to use this plugin ให้คุณอ่านในขั้นตอนแรกให้ใส่ PayPal Account ในช่อง Live Account ขั้นตอนที่2คือให้ทำปุ่มโดยไปที่หน้า Button Page เพื่อทำปุ่มใหม่ขั้นตอนที่3คือวางปุ่มลงในหน้าที่คุณต้องการและขั้นตอนสุดท้ายให้ View Donationในหน้า Donation Page ในหน้านี้ในแท็บที่2จะเป็น Language and Currency เป็นแท็บที่ให้คุณเปลี่ยนภาษาและก็อัตราแลกเปลี่ยนเงินโดยผมจะเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยแล้วใช้อัตราแลกเปลี่ยนเป็นไทยบาทแท็บที่3จะเป็นแท็บ PayPal Account ให้คุณใส่ Live Account หรือ PayPal Account ที่คุณสมัครใช้งานกับทาง PayPal ลงไปส่วนหัวข้อ Sandbox Account เป็น Fake Account ที่ใช้สำหรับการทดสอบด้านล่างจะเป็น Sandbox Mode สำหรับปิดระบบการทดสอบส่วนแถบ Auto Setting ในหัวข้อ Default Button Style
จะมีปุ่ม Donate ของ PayPal ให้คุณเลือกใช้ในเวอร์ชันนี้มีปุ่มค่อนข้างเยอะทีเดียวในส่วนของ Custom จะเป็นการ Custom ตัวปุ่ม Donate ในรูปแบบของคุณโดยคุณสามารถที่จะเลือก Image จากคอมพิวเตอร์เลือกจาก URL หรือเลือกจาก Media Library ภายใน WordPress ของคุณก็ได้ในที่นี้ผมจะเลือกBig Tree with Logo แล้วกันในหัวข้อถัดมาเป็นหัวข้อ Button Open PayPal In หมายถึงถ้าคุณกดปุ่ม PayPal จะให้เด้งไปยังหน้าใหม่หรือว่าอยู่ในหน้าเดิมที่คุณฝังปุ่มเอาไว้ในหัวข้อถัดมาจะเป็นการแจ้งผู้ซื้อให้ใส่โน้ตสำหรับการชำระเงินของผู้ซื้อหรือผู้บริจาคส่วนหัวข้อด้านล่างจะเป็นการให้ใส่ที่อยู่ที่จะจัดส่งก็จะมี yes no แล้วก็ yes แล้วก็ require ส่วน cancel URL ก็จะเป็นหน้าเพจที่ผู้บริจาคทำการ cancel มันจะไปที่ URL ดังที่ตัวอย่างส่วน return URL คือหลังจากที่เขาชำระเงินหรือบริจาคเงินเรียบร้อยแล้วก็จะ redirect ไปยัง URL ที่เราสร้างไว้เมื่อทำการปรับค่าเรียบร้อยให้คุณกดปุ่ม Save Setting เพื่อบันทึกระบบในขั้นตอนต่อไปให้คุณไปที่หน้า Button จากนั้นให้คลิกที่ปุ่ม New PayPal Donation Button จากนั้นให้คุณกรอกข้อมูลลงในแบบฟอร์มวัตถุประสงค์ในการบริจาคผมใส่คำว่า Donate จำนวนเงินขั้นต้นที่รับบริจาคคุณอาจจะแบงค์ไว้ก็ได้เพราะว่ามันเป็น Optional Donation ID การบริจาคของคุณมี Donation ID หรือเปล่าถ้าไม่มีก็แบงค์ไว้ถ้ามีก็ให้ใส่ลงไปในส่วนของ Language and Currency Language ผมเลือกเป็นภาษาไทย Currency ผมเลือกเป็นไทยบาทในส่วนของ Author ก็จะเป็นการใส่ PayPal Account เมื่อกี้เราใส่ข้อมูลในหน้าของตัว Setting ไปแล้ว ถ้าเราใส่ข้อมูลตรงนั้นไปแล้วตรงนี้เนี่ยมันก็จะดึงค่าที่อยู่ใน Setting Page เข้ามาใส่ให้โดยที่เราไม่ต้องจำเป็นต้องกรอกส่วน Drop Down Menu จะเป็นจำนวนเงินที่อยู่ใน Drop Down Menu ที่เป็นการตั้งค่าให้ผู้รับบริจาคเลือกว่าเขาควรจะต้องบริจาคเท่าไหร่วิธีการเพิ่มปุ่มในหน้า Page หรือ Post ให้คุณไปที่หน้า Button ใน PayPal Donation จากนั้นให้ Copy โค้ดใน Shortcode จากนั้นให้ไปที่ Edit Page ที่คุณต้องการใส่ข้อมูลคลิกเครื่องหมายบวก Add Block จากนั้นเลือก Shortcode เอาช็อตโค้ดที่เตรียมมาวางลงไปกดอัปเดตแล้วก็พรีวิวดูครับคุณจะเห็นปุ่มที่คุณทำเมื่อกี้นี้ในส่วนของการติดตั้งในวิดเจ็ตให้คุณไปที่ Appearance เลือกวิดเจ็ตว
วิธีนี้คุณจะติดตั้งได้ทั้งไซด์บาร์หรือแถบข้าง หรือว่าฟูตเตอร์หรือส่วนด้านท้าย เลือกเครื่องหมายบวก เลือกช็อตโค้ด วางโค้ดลงไป จากนั้นกดอัปเดต ลองพรีวิวดู ถ้าชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ